จังหวัดสุรินทร์ครับ ครับขอบคุณครับลำนี้เลยนี่ที่จะมาโชว์ในลำนี้เลยเจ้าย่ามณีนาวาลำนี้เลยในคลิปเอาเลยถ้าอยากได้สติ๊กเกอร์อะไรเลือกเอาเลยอยากได้ซื้ออย่างละข้างแตกครับ ละครังแปดมีเปล่ามีละครังแปด อันนี้เจ้าย่าไปก่อนเจ้าย่านี่เป็นสีละครังแปดอยู่นี่เอาพิการบ้านบอกเอามา เอาละครับเป็นเรือท้องสี่ครับเข้าทุนเข้าที่แล้ว อันนี้มันจะมีตาหิงตาแปด สวยงาม มีนาว่า สุดจุดที่ บ้านพระแก้วแล้วกับประตูห้อง ไม่ว่าจะเป็น เพราะอะไรได้แก่